ตื่นเต้นจนได้อะคือเกิดมาไม่เคยเลยอยู่เขาก็ประกาศไปกับแคนเซิลนะคะอันนี้ไม่ตลกแล้วเลยสรุปไม่มีไฟล์หรือว่าเกมนี้ก็วิชแรงไปว่าไม่อยากกลับเราอยากอยู่กับพร้อมสุดท้ายก็เลยแบบว่าตกเครื่องซะอย่างนั้นโอเวอร์เวททั้ง2ใบจ่ายเพิ่มดูซิวันนี้จะมีอะไรอีกหรือเปล่าฟิงเกอร์ครอสสวัสดีค่ะมาถึง EP นี้แล้วนะคะ EP ที่แกต้องกลับบ้านคนเดียวค่ะเพราะมันจะมาส่งแกที่สนามบินที่บอสตันก่อนแล้วแกก็จะบินจากบอสตันเนี่ยไปนิวยอร์กชั่วโมงครึ่งแล้วจากนิวยอร์กไปสิงคโปร์อีก19ชั่วโมงแล้วก็จากสิงคโปร์ประเทศไทยอีก2ชั่วโมงเป็นเสร็จก็คือ22ชั่วโมงรอดไหมระหว่างทางทำอะไรบ้างไปลุ้นเอาใจช่วยเก๋กันนะคะสิ่งที่ตื่นเต้นของเก๋คือในว่าโหลกระเป๋าเนี่ยขึ้นเครื่องบินได้2ใบแต่ละใบต้องน้ำหนักไม่เกิน23กิโลถ้าเกินใบละ23กิโลเนี่ยเก๋ก็จะถ่ายไปถ่ายมาใน2ใบนี้หรือถ้า2ใบรวมกันเกิน46กิโลเก๋ต้องจ่ายเงินค่ะไปเปลี่ยนแท็กสูตรมาแล้วออกจากห้องน้ำมาปั๊บก็เห็นแบบบิลบอร์ดทุกอย่างของฮอลลีวูดที่มาถ่ายที่บอสตันนะว่ามีเรื่องอะไรบ้างดูสิ It's all about women เฮ้ยเดี๋ยวพอโพสต์ใส่ที่นี่ด้วยเก๋ชอบพวกโรแมนติกคอมเมดี้มากบายบายเรียนให้สนุกนะบายบายเก๋31เหลือคนเดียวแล้วของจริงต้องไหวสิเนอะสิ่งที่เข้าเวลาสุดที่ดีของเก๋คือหนังสือค่ะซื้อมาอ่านจริงๆเป็นการฝึกสมองพอๆก็เป็นการเลือกทบทวนภาษาอังกฤษเราเรียนเนอร์สมัยไหนแล้วแบบไม่ได้ใช้เลยนะมึงเขาบอก how to break through your limit คนเราเนี่ยมันต้องไปให้สุดนะกว่าที่กำลังเรามีแรง3 ชั่วโมงผ่านไปอ่านไปได้1 บทอย่าไปเดินเล่นเดินสายบ้างได้ช็อกโกแลตอีก2 กล่องหาเรื่องเสียงอะไรจริงๆเลยคือตื่นเต้นจนได้อะคือเกิดมาไม่เคยเลยอยู่เขาก็ประกาศไปกับแคนเซิลนะคะเพราะอากาศไม่ดีไม่ขึ้นจากนิวยอร์กไปบอสตันไปดูดีกว่าว่าสิงคโปร์อะไรเขาจะช่วยกลับประเทศไทยได้ไหมไปดูนะเขาให้เก๋มา Help Desk เพื่อติดต่อว่าจะต้องกลับยังไงแล้วไฟล์เดียวที่ปริ้นได้คือไม่ใช่สิงคโปร์อะค่ะคือต้องแบบเป็นไฟล์แบบไปตุรกีซึ่งต้องไปลงอิสตันบูลซึ่งผิดแผนมากๆค่ะอันนี้ไม่ตลกแล้วเลยสรุปไม่มีไฟล์ต้องไปนอนโรงแรม1 คืนก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูไฟล์ใหม่เพราะตอนนี้ไฟล์เต็มมากเต็มถึงวันที่28ถึงห้องพักแล้วดูสิขอบคุณออฟฟิศของโรงเรียนพอมนะคะ Harvard Business School มันตกลงแล้วขึ้นสวรรค์นะตอนแรกจองโรงแรมไม่ได้เลยอ่ะมีห้องอยู่แล้วสวยด้วยมิเลเนียมนะขอบคุณค่ะโรงแรมของเก๋3 วันนะคะสวัสดีค่ะบ่ายโมงแล้วของวันที่25 พฤษภาของที่นี่นะคะแล้ววันนี้ก็ได้ไฟล์คอนเฟิร์มแล้วมาดูสิคะว่าวันนี้จะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าการเดินทางคนเดียวมันขนาดนี้ได้หรอหรือว่าเกมนี้ก็วิชแรงไปว่าไม่อยากกลับเราอยากอยู่กับพร้อมสุดท้ายก็เลยแบบว่าตกเครื่องซะอย่างนั้นไปดูนะคะวันนี้เกจะผจญภัยอีกรูปแบบหนึ่งไหมกับเจ็ตบลูกลับมายืนที่เดิมนะคะมันก็จะร้อนๆนิดนึงเช็คกระเป๋านะคะด่านแรกโอเวอร์เวททั้ง2ใบจ่ายเพิ่มด่านแรกผ่านแล้วนะคะเจ็ตบลูดูซิวันนี้จะมีอะไรอีกหรือเปล่าฟิงเกอร์ครอสยิ่งกว่าเดจาวูอีกเพิ่งผ่านมาตอนที่เกตกเครื่องเนี่ยคือเกตเนี่ย C31 แต่มาเกตหนึ่งไม่มีอะไรตอบได้เลยถามว่ามีอะไรการันตีได้บ้างไหมฝนฟ้าอากาศไม่มีค่ะเขาบอกบางทีนึกจะ cancel แล้วนี่นะคะ counter deck just ask ที่เก๋พูดถึงเครื่องบินเก๋ cancel เฉยเลยทำอะไรได้บ้างไหมเขาก็แบบ oh I'm so sorry miss nothing I can doจะเล่าย่อๆนะคะว่าจากตอนแรกเนี่ยเก๋ทำแบบ EP นี้โดยที่ไม่ตั้งใจจริงไม่มีการเซตเรื่องอยู่ว่าอย่างนี้นะคะคนงงว่าพี่เก๋ตกขึ้นได้ไงพี่เก๋มาสายไปทำอะไรผิดเปล่าค่ะสายการบินเจ็ตบลูเนี่ยเป็น domestic flight ในประเทศของเขาปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยนึกออกไหมคะก่อนเนี่ยจะไปที่นิวยอร์กที่จะไปขึ้นเครื่องสายการบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์กลับบ้านเนี่ยเจ็ตบลูที่แบบบินจากบอสตันไปนิวยอร์กก็เดินยกเลิกไฟล์เก๋ต้องไปทันสิทธิ์ที่นิวยอร์กเนี่ยมีเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งคือถ้าเกิดออกจากที่นี่20 ทุ่มครึ่งใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่งก็คือจะถึง4 ทุ่มพอดีแล้วก็4 ทุ่ม 25เนี่ยเครื่องเก๋จะต้องออกจากนิวยอร์กไปสิงคโปร์ซึ่งมันไม่มีทางเกิดขึ้นและวันนั้นเนี่ยคือวันที่23เนี่ยเก๋ก็อยู่จนแบบเขาเรียกว่าโอกาสสุดท้ายจริงๆอะค่ะตอนนั้นไม่มีไฟล์เลยก็เป็นอันว่าตกไฟล์ไปโดยปริยายแล้ววันนั้นเนี่ยคือมันจะมีเรียกว่าโต๊ะขอความช่วยเหลือก็มีชื่อว่า Just Ask ก็ไปถามเขาบอกว่าเนี่ยเขาช่วยอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเก๋เนี่ย
ไม่ได้ซื้อตั๋วกับเขาแล้วถามว่าทำยังไงเขาบอกว่าเนี่ยที่ Terminal C ที่ตอนนี้เราอยู่เนี่ยนะคะไม่มีเคาน์เตอร์สิงคโปร์แอร์ไลน์ให้เดินไป Terminal E เก๋ก็ต้องเดินจาก C ไป D แล้วก็ไป E ซึ่งก็คือไกลมากไปถึง Terminal E ปั๊บเนี่ยก็คือเข็นรถอยู่นานมากหาอยู่นานมากปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเอ้ยใครบอกอยู่ว่าต้องมาที่ Terminal E เพื่อจะมาสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่นี่ไม่มีเคาน์เตอร์สิงคโปร์แอร์ไลน์ตั้งแต่ไรแล้วนะฮะมีเวลาอีกแค่ประมาณชั่วโมงเดียวที่จะต้องหาทางขึ้นไฟล์ต่อไปตอนทุ่ม 35ให้ได้ก็เข็นรถกลับมาที่เดิมลืมบอกคุณไปว่าคุณต้องไปเอากระเป๋าก่อนนะก็คือนึกออกไหมเวลาเราไฟล์แคนเซิลเนี่ยเขาก็จะเอาลักเกจของเราเนี่ยออกมาที่สายพานที่เอากระเป๋าอะนะคะทางเดินจากตรงนั้นไปจัดการธุระที่ Terminal E กลับมา Terminal C มาเอากระเป๋าเป็นเวลา1 ทุ่มตรงใช้เวลา25 นาทีทุกการจัดการทุกอย่างเอ้านี่เป๋าเหลือสักใบเลยก็ถามว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มีคนบอกว่าให้เก๋มาเอากระเป๋าของตัวเองสัมภาระของตัวเองที่นี่เขาบอกอ๋อยูมาสายเกินไปยูต้องไปเอาที่ Lost and Found ฮะตี 5บ้านเราอ่ะเก๋ก็โทรหาคุณแม่เลยโชคดีมากที่คุณแม่เป็นคนตื่นเช้ากว่าแม่สงสัยจะไม่ได้แล้วแหละเพราะตอนนั้นคือทุ่มหนึ่งเก๋ต้องนั่งไฟล์อะไรก็ได้เนี่ยที่ออกทุ่มรอที่ต่อเก๋ก็มองสายตาแบบคือแบบเอาตรงนะแบบก็จะร้องไห้ตาก็แดงๆขอบใจก็ไม่ดีแล้วแบบตอนนั้นก็ติดต่อพร้อมไม่ได้เพราะว่าพร้อมอยู่ในห้องเรียนก็วิ่งเต้นทุกอย่างมองหน้าคุณลูกคนนี้แบบไปขอเขาว่าขอแซงคิวได้ไหมเราต้องไปแล้วอะไรเงี้ยเราขอโทษนะถ้าเกิดเราไม่ไปภายในครึ่งชั่วโมงเนี้ยเราต้องตกไฟล์เขาว่าให้กันไปเสร็จแต่เจ้าหน้าที่ที่ตกว่าไม่ได้ทุกคนเราคิดว่าเหมือนกันทัวร์ก็ตกครึ่งเหมือนกันแต่เก๋ก็ทุกคนไม่ได้เร่งเหมือนเก๋ทุกคนแบบแค่ไปแบบสต็อปเดียวอะไรเงี้ยคือไม่มีใครที่แบบเหมือนเก๋ที่เก๋ต้องกลับบ้านทุกคนคือจะบินจากบอสตันไปนิวยอร์กเท่านั้นอะไรเงี้ยเขาไม่สนนะเขาบอกต้องรอเก๋ขึ้นบินลอยฟ้าไปต่อหน้าต่อตาว่าไปแล้วเก๋ก็ส่งเมสเซจหาพอตอนแรกว่าไม่แน่เก๋ต้องแบบอาจจะมิสไฟล์นะพอก็โทรกลับมาเขาก็ตกใจมากเลยตอน2 ทุ่มว่าเกิดอะไรขึ้นก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังพอก็รีบแบบออกจากโรงเรียนนะคะนั่งรถมารับที่สนามบินกลับไปเช็คอินที่โรงแรมต้องดูวิดีโอย้อนไปว่าเก๋ก็ไปเช็คอินที่นั่นแหละค่ะ Double Tree Millennium อยากจะบอกว่าจำไปจนมันตายจริงๆอยากร้องไห้ภาษาอินเดียเก็บไปเลยกับไฟล์เนี่ยเช็คดูเมื่อกี้เพิ่งพูดกับทุกคนเสร็จใช่ไหมคะวีก็ได้อีเมลว่าไฟล์ดีเลย์จะอันดาดแล้วนะคะบอสตันนิวยอร์กกลับบ้านแล้วไปดูกันค่ะบนเครื่องของเจ็ตเป็นยังไงเครื่องบินเราวันนี้มีชื่อนะคะชื่อ Lady in Blue เป็นสายการบินมากเลยที่แบบสามารถนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบินได้เลยอย่างคนข้างหลังเก๋เนี่ยเขาแครี่แมวเดย์วอล์กเสร็จบ้านน่ารักมากเลยAbout 43 minutes cruising 22,000 feet. Current weather, Finally ค่ะถึง JFK แล้วไฟล์ต่อไปของเก๋สิงคโปร์แอร์ไลน์นิวยอร์กชังลี่คือนิวยอร์กสิงคโปร์นั่นเองคนละเรื่องเลยมาจากสายการบินแบบว่ามาจากบอสตันเล็กๆนะมาถึงนี้นิวยอร์กใหญ่มากทุกคนเนี่ยค่ะแล้วเก๋เพิ่งรู้เก๋เพิ่งอ่านโฆษณาบนจากสายการบินเจ็ตบลูเก๋เพิ่งรู้เจ็ตบลูเขาเป็นสายการบินประจำนิวยอร์กแหละเพราะว่าเขาเขียนว่าแบบเจ็ตบลูเป็นโฮมทาวน์ไอเลิฟนิวยอร์กเปิดตั้งแต่ปี 2000 นะคะเขาบอกให้เดินไปนะคะขึ้นเอสคาเลเตอร์คือจะไปเจอเทรนที่อยู่ในสนามบินเพื่อจะไป Terminal 4เจอแล้วแอร์เทรน to Outer Terminal นี่ไงเดี๋ยวว่าเอสคาเลเตอร์เจอสกายเทรนเปล่าคะเดินไปต่ออีกค่ะเอ้าเดินเข้ามาบันไดเลื่อนหยุดซะงั้นไม่มีไฟเลื่อนระหว่างเดินมาก็จะเสียงประกาศตลอดเวลาที่นิวยอร์กจะแอบเข้มกว่านะคะคือเขาจะให้แบบถ้าอยู่ในที่ปิดเนี่ยในอาคารเขาจะแบบรณรงค์แล้วพูดประกาศตลอดว่าให้ใส่แมสตลอดเราจะไปที่เทอร์มินอลที่ 4ไปหาเกตของสิงคโปร์แอร์ไลน์กันโชคดีมากเลยที่ไฟที่เราจองมาเนี่ยเขาส่งกระเป๋ามาให้เก๋เสร็จสับเลยเราไม่ต้องแบกเองถ้าโหลดกระเป๋าใหม่นะอีก54 กิโลตายแน่พอขึ้นมาจากแอร์เทรนนะคะก็เจอเทอร์มินอลแบบนี้นี่อยู่นิวยอร์กแล้วค่ะมาอยู่ JFK แล้วคุณแม่โทรมาหาจากเมืองไทยค่ะเจอแล้วเลข 8ใส่ที่สุดพอมาเช็คอินนะคะก็จะขอ Thailand Pass แล้วก็สมุดวัคซีนนี่โอ้โหดีที่เช็คอินเร็วคนแน่นยาวมากดีข้อดีครั้งนี้ข้อเดียวเลยเพราะแถวลายมากใช่ไหมคะเขาเห็นตั๋วเก๋เขาบอกอ้าว business งั้นมานี่ Sky Variety
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ เข้ามาแล้ว เราไปเกต A5 ไปต่อค่ะเดินต่อ อยู่ในแอร์พอร์ตแล้วว่าเฮ้ยถึงแล้ว A5 เย้เฮ้ยแอร์ไลน์เราอยู่ใกล้จริงๆด้วยเขาบอกอย่าว่าแอร์ไลน์เราอยู่ใกล้มากของเกต A5 นะคะให้บอร์ดดิ้งพาสเขาดูเรียบร้อยแล้วข้างในล่ะว้าวเราหรือขับเนี่ยดูขึ้นดีตรงนี้ด้วยว้าวมีสนุกเกอร์ด้วยค่ะจริงจังมากกับปาร์ตี้เลยอ่ะทุกอย่างไม่มีการใช้กระดาษในเมนูนะคะทุกอย่างต้องสแกนหมดเลยพอสแกนเสร็จนะคะเมนูก็จะขึ้นในมือถือเราทุกอย่าง0 บาทหมดเลยไม่มีเสียตังค์หิวมากดูกดไปทุกอย่างเลยค่ะที่สั่งไป1 2จานแรกมาแล้วอ่ะอาหารดีมากเมื่อกี้อาหารอิตาลีอ่ะเป็นปลาคอร์สนะคะเมดิเตอร์เรเนียนแบบว่าปลาย่างจานที่2มาแล้วเคลซีซ่าสลัดกุ้งค็อกเทลฟรุตสลัดประกาศให้ไปขึ้นเครื่องบินแล้วค่ะเหมือนถึงเส้นชัยอ่ะจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะแต่ไปดูดีกว่าว่าเดี๋ยวหลังจากนี้อีก19 ชั่วโมงจะมีอะไรให้ตื่นเต้นหรือเปล่าไปดูค่ะบ้านของเกดนะคะหลังจากนี้อีก19 ชั่วโมงนะนิวยอร์กสิงคโปร์บายบาย USA มีคนมาทำเตียงให้ด้วยได้เวลานอนแล้วค่ะ Good morning ค่ะพยายามหลับมากๆเลย1 2นอนไป4 ชั่วโมงแล้วก็หลับยาวเลยนะคะมาตื่นอีกทีตอน1 ทุ่มตอนนี้เขาบอกว่าเราเหนืออยู่ด้านน้ำแบบเอเชียแปซิฟิกเลยจะเข้าสิงคโปร์อีก2 ชั่วโมงเพราะว่าเราตื่นอะไรก็ตื่นแล้วก็ได้อะไรเงี้ยจะได้ปรับเวลาเป็นเวลาไทยเร็วๆหลักการเดินทางไม่ยากเลยนะคะก็จะมีสูตรวัคซีนก็จะให้เราโชว์ว่าสูตรวัคซีนเนี่ย2 เข็มขั้นต่ำมีที่เขียนว่า4 เข็มแล้วก็มีผล PCR ก็เราปลอดภัยนะคะแต่ว่าถ้าเราเลือกก็จะมี ATK แล้วก็มีแฟนพาสที่เขาตรงนี้นะคะตอนนี้ตี5 14 นาทีนะคะเวลาสิงคโปร์นะคะเรากำลังจะลงเครื่องแล้วอีกไม่ถึง25 นาทีเราบินนิ่งมากเลยเราหลับลงเรื่อยๆเหมือนนั่งบอลลูนเลยอะแชงลี่แอร์พอร์ตค่ะ18 ชั่วโมง 25 นาทีอากาศอบอุ่นมากค่ะเรามาจาก13 องศาตอนนี้28 องศาดีมากเลยที่ใส่แค่สูทอันเดียวเกดหลับตาอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอรุณสวัสดิ์เขาก็จะเปิดไฟสลัวๆใช่ไหมอยู่ผู้หญิงมันเป็นเกดลืมนอนก็เห็นหน้าเขาเลยก็ตกใจเฮ้ยอะไรเกดแล้วเขาภาษาอังกฤษเขาเนี่ยก็แบบเปิดภาษาจีนนิดๆก็ฟังไม่ค่อยถนัดก็พูดเรื่องอะไรปรากฏอุตส่าห์เดินมาชมเก๋แล้วก็เรียกเพื่อนร่วมงานมาชมด้วยว่าแบบว่า you are very pretty อะไรเงี้ยเวลาผู้หญิงชมจะปลื้มกับผู้ชายอะมันรู้สึกดีอะเวลาเป็นที่รักที่อยากเล่าแค่นี้แหละรู้สึกเก๋จะมาเทอร์มินอลใหม่นะนี่คือเทอร์มินอล3เพราะว่าขามาจากกรุงเทพเหมือนไม่ใช่เทอร์มินอลเนี้ยเก๋จำจากอะไรรู้ไหมคะลายพรมจะว่าตอนเก๋อยู่นิวยอร์กบอสตันเนี่ยไม่ได้ใช้รถเลยนะคะแล้วใช้รถแค่ตอนที่แบบไปเมนนี่ที่เก๋นั่งรถไปเมนไปแบบเมืองเคเดบังพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแข็งแรงแล้วกลับไปครั้งนี้เก๋ไม่เคยเดินเยอะขนาดนี้เลยทุกวันที่นี่เนี่ยคือประมาณ6 วันมั้งเก๋เดินมากกว่า10 กิโลมีวันหนึ่งเดินสูงสุด13 กิโลเลยอะตัวนี้ก็จะเป็นซูเปอร์แบรนด์หมดเลยนะคะเป็นเฟอร์ล่าลองชังแล้วก็คุยกับหวานใจเก๋ไปด้วยสิพร้อมเป็นห่วงพร้อมยังอยู่ฮาร์วาร์ดอยู่เลยนะคะพร้อมจะกลับเมืองไทยวันที่30เก๋กลับมาก่อนเดินมาถึงตรงนี้นะคะต่อสกายเทรนก่อนเพราะว่าเก๋ไป A16 นี่ A15 ถึง 21อุ๊ยรถไฟมาแล้วแป๊บนึงเพียบนึงนะคะเก๋ A15 ถึง 21ไฟเก๋นะคะ7:10ไปกรุงเทพ SQ 706ใช่เลย SQ 706 A16ขาไปเราไป A15 ค่ะกลับเรากลับ A16 เด็กไหนบ้านเราก็จะมีสกายเพย์แล้วเหมือนกันคืออย่างนี้ก่อนจะกลับมาจากนิวยอร์กเนี่ยเก๋ก็แบบกำลังจะผ่านในวันสุดท้ายแล้ววันเกิดคุณพ่อเก๋เพิ่งผ่านไปใช่ไหมคะเก๋ก็ตั้งใจซื้อของขวัญให้ท่านเก๋ก็ได้ซื้อด้วยนะครีมอาบน้ำแบบเนี้ยเก๋ก็เช็คทูใส่กระเป๋าแฮนด์เนี่ยแฮนด์แครี่ขึ้นมาเอ็กซเรย์เขาบอกว่ามันเกิน200 ml เอาขึ้นเครื่องไม่ได้ต้องโชว์ไปเก๋เฮ้ยเก๋บอกว่านี่ของขวัญวันเกิดพ่อแกนายขอได้ไหมเขาบอกให้ไปถาม information desk ก่อนก็คือต้องหาให้ staff Singapore Airlines เนี่ยเอาของขวัญ2 อันเนี้ยกับใส่ถุง Singapore Airlines อีกครั้งมาลุ้นกันนะคะว่าจะทำได้หรือเปล่าถึงเคาน์เตอร์ transfer A แล้วอะขอให้ได้เถอะไม่อยากทิ้งทุกอย่างเลยอะ
คือโหดมากอะไม่ให้เอาไปจริงๆค่ะแล้วก็ทั้งสนามบินเนี่ยมีขวดแบ่งออกมามีแค่อันนี้เองอะคิดว่าแต่เก็ตทรูมาได้ยังไงจากนิวยอร์กเขาบอกก็นั่นนิวยอร์กนี่สิงคโปร์ไม่เหมือนกันเทมาได้ประมาณแค่50 ml เองอะที่เหลือเดี๋ยวจะให้คนที่นี่ไปถือว่าทำบุญนะได้กลับบ้านแล้วค่ะในที่สุดปลอดภัยแล้ว ผ่านเช็คเรียบร้อยมาเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นของขวัญคุณพ่อคุณแม่เก๋ก็เลยเป็น2ขวดเล็กๆถึงสุวรรณภูมิบ้านเราแล้ว สนามบินเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเราก็สวยโมเดิร์นนะขาเข้าเช็คอินเนี่ยขอเพิ่มเติมนิดหน่อยเขาจะมี Thailand Passport เช็คแบบนี้นะคะเราก็จะกรอก Thailand Pass มาแล้วเขาก็จะส่งอีเมลให้เราแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วให้เจ้าหน้าที่เข้าแค่นี้ก็จะผ่านการคนเข้าเมืองของประเทศไทยได้อย่างง่ายดายแล้วล่ะค่ะไม่ยากอย่างที่คิดค่ะดูแล้วอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะเก๋ขยันทำคอนเทนต์ดีๆมาให้นะคะคอนเทนต์ EP นี้เนี่ยแลกด้วยน้ำตามากๆจริงๆเลยขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะถึงบ้านแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe นะคะกับเก๋อาแกที่ชลดา Channel นะคะ